เพราะบาปกรรมแต่ชาติปางก่อนทำให้เขาต้องเกิดมาเป็นเช่นนี้ หากพ่อแม่เลี้ยงดูเขาเอาไว้ในวันข้างหน้าเนี่ยพ่อแม่ก็จะได้เห็นร่างที่แท้จริงของเขาเอง เมื่อพญาเอกราชและพระนางสีดาได้ยิน แม่ ดัง ไม่ นั้น ได้ พ ไป วกเขาก็สงสาร เซ จึง เว่ ยอม น ตัดสิน ให้ ใจ น้อง ที่จะ เน เลี้ยง ย ดู เล ลู ย กขัน อ้า ทาว กต่อไป โดยตั้งชื่อให้กับลูกชายว่าพญาขันทากพญาขันทากนั้นนะครับได้รับการเลี้ยงดูอย่างดี มีแม่นมกับพี่เลี้ยงที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิด แต่แม้ว่าพญาเอกราชจะยอมรับว่ามีลูกชายเป็นขันทากได้แล้ว แต่เขาก็ยังมีความกังวลอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ